ต๋อมแต้มชาแนลสวัสดีค่ะวันนี้ต๋อมมีเรื่องน่ารู้มาฝากคุณแม่มือใหม่กันนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่แน่ใจว่าฉันตั้งครรภ์หรือเปล่าลองสังเกตง่ายๆค่ะ10สัญญาณบ่งบอกว่าคุณเป็นคุณแม่แล้วนะคะสัญญาณที่1ก็คือประจำเดือนขาดนั่นเองค่ะยิ่งถ้าใครประจำเดือนมาไม่ปกติเหมือนที่เคยมาหรือว่าบางท่านอาจจะขาดไป10วันต๋อมแนะนำเลยว่าให้รีบซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจเลยนะคะจะทำให้แม่นยำกว่าแต่สาเหตุของประจำเดือนที่ขาดไปบางสาเหตุก็อาจจะเกิดจากความเครียดได้เช่นกันนะคะสัญญาณที่2ก็คือหน้ามืดวิงเวียนศีรษะนั่นเองนะคะสาเหตุเกิดจากร่างกายของเราเนี่ยส่งเลือดไปเลี้ยงตัวอ่อนแล้วก็มดลูกเราแทนเลยทำให้เราเกิดอาการหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมได้ค่ะ3นะคะก็คือคลื่นไส้อยากกินของเปรี้ยวหรือว่าของแปลกๆนั่นเองเพราะว่าร่างกายสร้างฮอร์โมน HCG ขึ้นมาเลยทำให้ร่างกายและสมองสั่งการนะคะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้และทำให้เราต้องการกินของเปรี้ยวๆหรือว่าของแปลกๆนั่นเองสัญญาณที่4ปวดเกร็งท้องน้อยมีเลือดออกกระปริดกระปรอยสาเหตุเกิดจากการที่ไข่นะคะทำการปฏิสนธิแล้วก็ไปฝังตัวที่ผนังมดลูกทำให้มีอาการเลือดออกแล้วก็เกร็งที่ท้องน้อยท้องอืดอาการเหล่านี้จะเป็นคล้ายๆก่อนที่เราจะเป็นประจำเดือนค่ะสัญญาณที่5เจ็บแปลบๆที่เต้านมนะคะคัดเต้าจะรู้สึกว่าเต้านมมีอาการขยายใหญ่ขึ้นและบริเวณหัวนมเนี่ยบางคนอาจจะมีตุ่มเล็กๆขึ้นรวมทั้งการสัมผัสนะคะจะไวต่อการสัมผัสมากๆเลยค่ะบางคนอาจรู้สึกคัดเต้าเหมือนก่อนที่จะเป็นประจำเดือนเช่นกันค่ะสัญญาณที่6มีอาการปวดหลังมากกว่าปกติที่เป็นอยู่นะคะเกิดจากฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นสัญญาณของเส้นเอ็นที่ยึดกระดูกสันหลังคลายตัวเพื่อเอาไว้รองรับน้ำหนักของเจ้าตัวเล็กนั่นเองค่ะสัญญาณที่7นะคะคุณแม่อาจรู้สึกว่าทำไมพักนี้ตัวรู้สึกร้อนขึ้นสาเหตุเกิดจากอุณหภูมิในร่างกายของคุณแม่สูงขึ้นนั่นเองเพราะเกิดการบ่มฟักไข่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่ค่ะสัญญาณที่8ปัสสาวะบ่อยและมีสีเข้มขึ้นสาเหตุเกิดมาจากการที่มดลูกขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้กดทับกระเพาะปัสสาวะจึงมีสีเข้มและทำให้เราฉี่บ่อยนั่นเองค่ะสัญญาณที่9รู้สึกหายใจติดขัดหรือว่าหายใจไม่ค่อยทันนะคะสาเหตุเนื่องมาจากร่างกายของคุณแม่ได้ส่งออกซิเจนไปเลี้ยงตัวอ่อนที่อยู่ในครรภ์จึงทำให้คุณแม่หายใจไม่ค่อยสะดวกนั่นเองแล้วก็อาการนี้บางท่านอาจจะเป็นไปจนถึงคลอดเลยก็ว่าได้ค่ะสัญญาณที่10ท้องผูกกว่าปกติค่ะเนื่องจากสภาวะฮอร์โมนในร่างกายที่เปลี่ยนไปนั่นเองทำให้มดลูกเกิดการขยายตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ไปกดทับลำไส้ใหญ่และลำไส้ใหญ่ก็เกิดการบีบรัดที่น้อยลงทำให้คุณแม่ท้องผูกกว่าปกตินั่นเองเป็นยังไงบ้างคะเช็คดูแล้วมี 2-3 อาการไหมคะถ้ามีก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นคุณแม่มือใหม่ได้แล้วค่ะส่วนคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์กับท่านใดก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อมด้วยนะคะครั้งหน้าจะตั้งใจทำคลิปดีๆนี้มาแบ่งปันอีกสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย